ถ้าการฆ่าคนสามารถเปลี่ยนฐานะทางสังคมได้ทุกเหยื่อที่ฆ่ามันคือการลงทุนและเป้าหมายของเขาไม่ใช่อำนาจและชื่อเสียงแต่คือเงิน 1,000 ล้านวอนฆาตกรที่กำลังจะเก็บข้าวหัวจากชีวิตของเหยื่อที่เขาพรากไปทีละคนและเขาจะไม่หยุดจนกว่าจะครบตามจำนวนยินดีต้อนรับเข้าสู่ย้อนรอยข่าวดังนี่คือเรื่องราวของจองดูยองฆาตกรที่ใช้ความตายเป็นเครื่องมือในการเลื่อนชนชั้นทางสังคมปี 1970 ประเทศเกาหลีใต้จองดูยองในวัยเด็กพ่อของเขาล้มป่วยและเสียชีวิตกระทันหันทิ้งภาระไว้ให้ผู้เป็นแม่เพียงลำพังไม่นานหลังจากนั้นงานแต่งงานใหม่ถูกจัดขึ้นแม่ก็ออกจากบ้านแล้วทิ้งเขาไปอยู่กับครอบครัวใหม่ดูยองถูกส่งตัวไปยังสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าตั้งแต่อายุยังไม่ทันรู้ความเขาถูกทิ้งไว้กับเสื้อผ้าไม่กี่ชุดและภาพสุดท้ายของแม่ที่เดินลับหายไปในฝูงชนอย่างถาวรภายในสถานสงเคราะห์กลายเป็นโลกทั้งใบของดูยองในวัย7 ขวบมักจะหลบมุมอยู่ท้ายห้องนอนรวมเขามักจะถูกกลั่นแกล้งอยู่เสมอเด็กคนอื่นๆไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยความหิวโหยผลักดันให้เขาเริ่มปีนข้ามรั้วลวดหนามหนีออกมาในช่วงเช้ามืดดูยองยืนอยู่ที่หัวมุมตลาดปูซานสายตามองตามแผงขายผลไม้และร้านขนมปังเขารอจังหวะที่แม่ค้าหันไปทอนเงินให้ลูกค้าหลังจากนั้นเขาก็จะแอบขโมยขนมปังมากินเขาเดินถอยหลังออกมาอย่างใจเย็นจนถึงมุมตึกก่อนจะวิ่งสุดชีวิตเข้าไปในซอยมืดขนมปังก้อนนั้นคือรางวัลชิ้นแรกที่เขาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของหัวขโมยต้นปี 1980 จองดูยองตัดสินใจหนีออกจากสถานสงเคราะห์เขารอกระทั่งยามวิกาลแล้วปีนออกทางหน้าต่างหลังตึกเขาเดินลัดเลาะไปตามทางรถไฟทิศทางมุ่งสู่ตัวเมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูงความหนาวเหน็บในคืนนั้นไม่ได้ทำให้เขาหยุดเดินเขาหาเศษกล่องกระดาษหลังมาปูรองพื้นในมุมอับของตึกร้างชีวิตในตึกร้างทำให้เขากลายเป็นเงาที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเขานั่งมองผู้คนที่แต่งตัวดีเดินผ่านไปมาบนถนนจากซอกตึกสิ่งของที่เขาขโมยมาเริ่มเปลี่ยนจากของกินเป็นของใช้ที่มีราคาแพงมากขึ้นเพื่อนำไปแลกเป็นเงินประทังชีวิตเขาไม่ได้พยายามกลับไปหาแม่หรือมองหาความเมตตาจากใครปี 1986 เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ดูยองในวัย 18 ปีเขาเดินไปตามถนนและในกระเป๋าก็พกอาวุธติดตัวไปด้วยตลอดมันคือมีดพกที่เขาเตรียมไว้เพื่อเป้าหมายเดียวคือการหาเงินเขาเดินผ่านรั้วบ้านหลังแล้วหลังเล่าสายตาคอยสอดส่องไปตามประตูและหน้าต่างบ้านที่ปิดสนิทจนกระทั่งเขาหยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่ดูมีฐานะมากกว่าบ้านรอบข้างเขาใช้เวลาครู่หนึ่งในการสังเกตความเคลื่อนไหวรอบตัวเมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครมองอยู่เขาก็ปีนข้ามกำแพงเข้าไปอย่างรวดเร็วดูยองเข้าไปที่ประตูหลังบ้านเขาเดินสำรวจไปตามห้องต่างๆอย่างใจเย็นเขาไม่ได้มองหาของมีค่าขนาดใหญ่แต่เขามองหาลิ้นชักที่อาจจะมีเงินสดซ่อนอยู่ในขณะที่เขากำลังรื้อค้นในห้องโถงกลางเสียงฝีเท้าจากชั้นบนก็ดังขึ้นหญิงสาววัย 19 ปีเดินปรากฏตัวขึ้นเธอไม่ได้สังเกตเห็นชายแปลกหน้าที่ยืนแอบอยู่ดูยองก้าวออกมาจากมุมมืดพร้อมกับชักมีดพกออกมาให้เห็นชัดเจนหญิงสาวยืนชะงักด้วยความตกใจเธอพยายามอ้อนวอนขอชีวิตและบอกว่าไม่มีเงินสดในบ้านแต่ดูเหมือนคำพูดเหล่านั้นจะไม่มีผลกับดูยองหญิงสาวตัดสินใจในเสี้ยววินาทีนั้นเธอไม่ได้ยอมจำนนแต่เธอยกมือขึ้นปัดมีดและพยายามจะวิ่งหนีไปทางประตูหน้าบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือการขัดขืนของเหยื่อทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปทันทีดูยองพุ่งตัวเข้าหาเธออย่างรวดเร็วเขาคว้าต้นแขนของหญิงสาวไว้ได้ก่อนที่เธอจะถึงประตูแรงเหวี่ยงทำให้เธอเสียหลักล้มลงบนพื้นห้องโถงเขาขึ้นคร่อมร่างของเธอไว้ในขณะที่เธอพยายามดิ้นรนและกรีดร้องเขาแทงลงไปที่ร่างของเธอครั้งแรกที่บริเวณหน้าอกแต่เขาไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้นหญิงสาวพยายามใช้มือปัดป้องจนเกิดบาดแผลชะกันที่นิ้วและฝ่ามือดูยองยังคงแทงซ้ำลงไปในจุดเดิมและจุดอื่นๆอีกหลายครั้งก่อนที่ทุกอย่างจะตกอยู่ในความเงียบหลังจากลงมือเสร็จเขาไม่ได้รีบร้อนหนีออกไปในทันทีแต่เขากลับเข้าไปรื้อค้นหาเงินและของมีค่าต่อจนได้เงินสดจำนวนหนึ่งและนาฬิกาข้อมือเขาเดินออกจากบ้านหลังนั้นทางประตูหลังเหมือนตอนที่เข้ามาแล้วทิ้งร่างของหญิงสาวไว้อย่างโดดเดี่ยวในบ้านความผิดพลาดเกิดขึ้นเมื่อพยานคนหนึ่งสังเกตเห็นพฤติกรรมที่มีพิรุธของเขาในบริเวณใกล้เคียงและแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในเวลาต่อมาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นดูยองก็ถูกควบคุมตัวได้ในขณะที่เขากำลังพยายามหลบหนีออกจากพื้นที่
ในกระเป๋าของเขายังมีหลักฐานเป็นเงินสดและของมีค่าที่ได้จากบ้านหลังเกิดเหตุคราบเลือดที่ยังไม่แห้งสนิทบนเสื้อผ้ากลายเป็นหลักฐานสำคัญที่มัดตัวเขาอย่างดิ้นไม่หลุดในห้องสอบสวนเขาให้การสารภาพและเล่าถึงขั้นตอนการลงมือโดยไม่มีท่าทีสำนึกผิดศาลพิจารณาจากพฤติการที่โหดเหี้ยมและการกระทำที่เล็งเห็นผลถึงชีวิตจึงตัดสินให้เขารับโทษจำคุกเป็นเวลา11 ปีจองดูยองถูกส่งตัวเข้าสู่เรือนจำปี 1997 จองดูยองในวัย 28 ปี ได้รับการปล่อยพ้นโทษออกจากคุกกลับมาสู่โลกภายนอกอีกครั้งชีวิตที่อยู่ในห้องขังมาเป็นเวลานานเขาไม่มีเงินเลยในกระเป๋ากางเกงของเขามีเงินสดเพียงน้อยนิดที่สะสมมาจากข้างในเรือนจำเขาไม่มีครอบครัวมารอรับไม่มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนเหมือนคนอื่นเขาเริ่มออกเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองปูซานเมืองที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำเขาใช้เวลาส่วนใหญ่เดินไปตามเขตที่อยู่อาศัยที่มั่งคั่งในปูซานดูยองหยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่มีรั้วเหล็กดัดสีดำขนาดใหญ่เขามองลอดช่องว่างของรั้วเข้าไปเห็นสวนที่ตกแต่งอย่างประณีตและรถยนต์คันหรูที่จอดอยู่เขาเดินวนเวียนอยู่ในย่านนั้นนานหลายชั่วโมงเพื่อสังเกตจังหวะการเข้าออกของคนในบ้านเมื่อเขาเห็นช่องว่างระหว่างความรวยและความจนจากกำแพงที่สูงท่วมหัวคนเดินถนนในใจของเขาเริ่มมีการคำนวณตัวเลขเขาตั้งเป้าหมายไว้ที่ 1,000 ล้านวอนเขาเชื่อว่าตัวเลขนี้คือใบเบิกทางไปสู่การมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและการได้รับการยอมรับในสังคมที่เคยมองข้ามเขามาตลอดชีวิตในตลาดสดที่เบียดเสียดด้วยผู้คนดูยองเดินตรงไปยังร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างและของใช้เบ็ดเตล็ดเขาหยุดอยู่หน้าแผงขายถุงมือยางสีแดงและสีดำเขาหยิบขึ้นมาคู่หนึ่งแล้วใช้นิ้วลองดึงเนื้อยางเพื่อทดสอบจากนั้นเขาเดินต่อไปยังร้านขายรองเท้าราคาถูกเขาเลือกซื้อรองเท้าผ้าใบสีเข้มที่มีพื้นยางหนาเขาหยิบรองเท้าขึ้นมาบิดไปมาเพื่อตรวจสอบว่ามันจะเกิดเสียงดังหรือไม่เมื่อต้องลงน้ำหนักที่ปลายเท้าเขาจ่ายเงินสดและรับของมาและยัดอุปกรณ์เหล่านั้นลงในกระเป๋าเพื่อไม่ให้ใครสังเกตเห็นสิ่งที่เขาเพิ่งซื้อมาปี 1998 ช่วงเวลากลางวันวันหนึ่งดูยองเลือกที่จะไปนั่งอยู่บนม้านั่งในสวนสาธารณะที่มองเห็นทัศนียภาพของบ้านพักหรูในย่านคนรวยเขานั่งอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานานหลายชั่วโมงสายตาจับจ้องไปที่ประตูบ้านหลังหนึ่งเขาเห็นคนสวนเดินเข้ามาทำงานตอน 9 โมงเช้าและกลับออกไปในตอนบ่ายเขาสังเกตเห็นแม่บ้านเดินออกมาตากผ้าและกลับเข้าไปข้างในเขาบันทึกรูปแบบพฤติกรรมเหล่านั้นไว้เมื่อมีคนเดินผ่านเขาจะก้มหน้าอ่านหนังสือพิมพ์เก่าๆในมือเพื่อทำตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมเขาทำตัวเป็นส่วนหนึ่งของทัศนียภาพที่ไม่มีใครใส่ใจเป็นเพียงชายหนุ่มว่างงานที่มานั่งพักผ่อนในสวนสาธารณะแต่ในความเป็นจริงเขากำลังศึกษาระบบรักษาความปลอดภัยและช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุดของบ้านเป้าหมายเขาเริ่มติดต่อกับจองดูยุนพี่ชายของเขาอีกครั้งทั้งคู่ไม่ได้พูดคุยกันถึงเรื่องความผูกพันหรือความหลังอันขมขื่นในอดีตบทสนทนาส่วนใหญ่เป็นเรื่องของช่องทางการหาเงินและการจัดการกับทรัพย์สินที่จะได้มาดูยองแสดงความชัดเจนในเป้าหมาย 1,000 ล้านวอนของเขาให้พี่ชายรับรู้เขาวางแผนที่จะบุกรุกเข้าไปในบ้านช่วงเวลาที่ผู้ชายออกไปทำงานแล้วเหลือเพียงผู้หญิงหรือคนแก่ที่เฝ้าบ้านอยู่เพียงลำพังเขาเตรียมแผนการหนีโดยการศึกษาสภาพภูมิประเทศรอบๆบ้านเป้าหมายอย่างละเอียดเขาเดินสำรวจตรอกที่เชื่อมต่อกับถนนสายหลักเพื่อหาทางเดินที่กล้องวงจรปิดในยุคนั้นยังเข้าไม่ถึงเขาใช้เวลาหลายเดือนในการฝึกซ้อมความรวดเร็วในการเคลื่อนที่และการปีนป่ายกำแพงในที่ลับตาคนความมืดเริ่มปกคลุมย่านที่พักอาศัยในปูซานดูยองสวมรองเท้าผ้าใบใหม่ที่เขาเตรียมไว้เขาตรวจสอบถุงมือยางในกระเป๋าเพื่อให้แน่ใจว่ามันยังอยู่ครบถ้วนเขาเดินออกจากที่พักมุ่งหน้าไปยังย่านเป้าหมายที่เขาซุ่มดูมาหลายสัปดาห์เขามองเห็นเพียงตัวเลขเงินจำนวน 1,000 ล้านวอนที่อยู่ในบ้านหรูหราเหล่านั้นเขามุ่งหน้าเข้าสู่เงามืดของกำแพงสูงที่เขาคุ้นเคยดีกว่าใครเพื่อนทุกย่างก้าวของเขาเงียบเชียบเหมือนคนที่รู้ว่าตนเองกำลังจะทำอะไรต่อไปอุปกรณ์ทุกชิ้นถูกจัดวางไว้ในตำแหน่งที่หยิบใช้ได้ง่ายที่สุดภายใต้เสื้อคลุมสีเข้มที่เขาเลือกสวมใส่ในยามค่ำคืนเดือนมิถุนายนปี 1999 ในย่านที่พักอาศัยของกลุ่มคนรวยมีบ้านเดี่ยวหลังใหญ่หลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ท้ายซอยที่เงียบสงัดดูหย่องยืนเพื่อสังเกตการอยู่ตรงมุมถนนฝั่งตรงข้ามเขาสวมเสื้อแขนยาวสีเข้มและหมวกแก๊ปเพื่อปิดบังใบหน้า
แล้วสายตาของเขาจดจ้องไปที่ประตูรั้วเหล็กดัดสีดำขนาดมหึมาที่มีรถยนต์คันหรูวิ่งผ่านเข้าไปอย่างช้าๆเมื่อสังเกตเห็นว่ารอบข้างไม่มีผู้คนเดินคลุกพล่านเขาก็เริ่มมุ่งหน้าตรงไปยังบ้านเป้าหมายที่เล็งไว้ล่วงหน้าตั้งแต่วันก่อนเมื่อถึงหน้ากำแพงบ้านหลังดังกล่าวเขานั่งยองๆอยู่หลังพุ่มไม้ใหญ่เพื่อสังเกตความเคลื่อนไหวรอบตัวอยู่ครู่หนึ่งสายตาจับจ้องไปที่บานหน้าต่างกระจกบานใหญ่ที่เผยให้เห็นความหรูหราภายในบ้านซึ่งเป็นภาพที่ตัดกับชีวิตในสถานสงเคราะห์ที่เขาเคยเติบโตมาเขาเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยใช้วิธีเดินลัดเลาะไปตามแนวพุ่มไม้เพื่อหลบเลี่ยงการถูกมองเห็นจากภายนอกดูยองเข้าสู่ตัวบ้านผ่านทางประตูเลื่อนด้านข้างที่เปิดทิ้งไว้เพื่อระบายอากาศทันใดนั้นเขาก็หยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากห้องครัวหญิงชราวัย76 ปีเจ้าของบ้านหลังนี้เดินออกมาทันทีที่สายตาของเธอประสานเข้ากับชายแปลกหน้าดูยองพุ่งเข้าไปหาหญิงชราในทันทีหลังจากนั้นเขาเอื้อมมือไปหยิบวัตถุแข็งที่เตรียมพกติดตัวมาแล้วใช้ฟาดเข้ากับศีรษะดังสะท้อนกล้องไปทั่วห้องโถงทำให้หญิงชราล้มลงกองกับพื้นในทันทีดูยองยืนนิ่งจ้องมองร่างที่ไร้การเคลื่อนไหวอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เสียงลมหายใจสุดท้ายจะเงียบหายไปเขาก้มลงหยิบอาวุธขึ้นมาเช็ดคราบเลือดอย่างใจเย็นแล้วเดินตรงไปยังห้องนอนใหญ่ที่อยู่ลึกเข้าไปในตัวบ้านในห้องนอนใหญ่ที่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้ราคาแพงดูยองเริ่มลงมือรื้อค้นสิ่งของอย่างเป็นระบบเขาเปิดลิ้นชักทุกชั้นแล้วกวาดข้าวของออกมาจนเกลื่อนพื้นเขาไม่ได้สนใจนาฬิกาข้อมือยี่ห้อดังหรือเครื่องประดับทองคำที่วางโชว์อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งเป้าหมายเดียวของเขาคือเงินสดที่สามารถนำไปใช้ได้ทันทีในที่สุดเขาพบซองจดหมายสีขาวซ่อนอยู่ในลิ้นชักชั้นล่างสุดเมื่อเปิดออกเขานับธนบัตรใบละ 10,000 วอนได้ทั้งหมด15ใบรวมเป็นเงิน 150,000 วอนเขาพับซองเงินนั้นใส่ลงในกระเป๋ากางเกงอย่างรวดเร็วก่อนจะเดินออกจากห้องแล้วหนีไปหลังจากก่อเหตุสะเทือนขวัญต่อเนื่องในปูซานจนชื่อของฆาตกรลึกลับเริ่มกลายเป็นหัวข้อหลักในสถานีตำรวจท้องที่ดูยองตัดสินใจหยุดการเคลื่อนไหวในพื้นที่เดิมเขาเก็บเสื้อผ้าและอุปกรณ์ลงกระเป๋าเดินทางก่อนจะขึ้นรถโดยสารมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุนซานเมืองอุตสาหกรรมที่เต็มไปด้วยชนชั้นกลางและเศรษฐีใหม่การย้ายที่กบดานครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อหลบซ่อนตัวเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการขยายขอบเขตการล่าไปยังพื้นที่ที่ระบบรักษาความปลอดภัยยังไม่ตื่นตัวกับข่าวฆาตกรรมต่อเนื่องเขาเลือกพักในห้องเช่าราคาถูกที่มองเห็นการเคลื่อนไหวของคนบนถนนได้ถนัดตา2 สัปดาห์แรกในเมืองอุนซานหมดไปกับการเดินสำรวจย่านพักอาศัยหรูหราเขาไม่รีบร้อนแต่จดบันทึกตำแหน่งของบ้านที่มีรั้วสูงและไม่มีสุนัขเฝ้าบ้านเอาไว้เพื่อรอเวลาลงมือครั้งต่อไปในเดือนกันยายนปี 1999 เวลาประมาณตี 5ของเช้าวันหนึ่งดูยองมาหยุดยืนอยู่ที่หน้ากำแพงบ้านพักหรูหลังหนึ่งในเขตอุนซานเขามองเห็นแสงไฟรำไรลอดออกมาจากหน้าต่างชั้นล่างซึ่งแสดงว่ามีคนตื่นขึ้นมาเตรียมตัวสำหรับเช้าวันใหม่แล้วเขาถอดรองเท้าออกเพื่อลดเสียงในการเคลื่อนไหวแล้วค่อยๆปีนข้ามรั้วสูงเข้าสู่บริเวณสวนหลังบ้านเขาพบหน้าต่างบานหนึ่งที่ไม่ได้ล็อกกลอนเอาไว้ดูยองใช้ไขควงงัดแงะเพียงเล็กน้อยก่อนจะสไลด์บานกระจกเปิดออกช้าๆเขาแทรกตัวเข้าไปภายในบ้านเขาเดินผ่านห้องรับแขกที่ประดับด้วยแจกันราคาแพงไปยังส่วนที่เป็นห้องครัวในห้องครัวนั่นเองเขาเผชิญหน้ากับแม่บ้านวัยกลางคนที่กำลังยืนเตรียมอาหารเช้าอยู่หลังเคาน์เตอร์ทันทีที่หญิงคนนั้นหันกลับมาเห็นเงาร่างของชายแปลกหน้าเธอยังไม่ทันได้จะอ้าปากร้องขอความช่วยเหลือดูยองก็พุ่งตัวเท่าประชิดด้วยความเร็วที่ผ่านการฝึกฝนมาจากการลงมือก่อนหน้านี้เขาเหวี่ยงอาวุธในมือเข้าใส่บริเวณศีรษะของเธออย่างแรง1 ครั้งร่างของหญิงสาวสุดหวบลงกับพื้นห้องครัวทันทีโดยไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาเขาจ้องมองร่างที่นอนแน่นนิ่งอยู่ครู่หนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่ลุกขึ้นมาขัดขวางการทำงานของเขาอีกในจังหวะเดียวกันนั้นลูกจ้างอีกคนที่ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในบ้านเดินลงมาจากชั้นบนเพื่อจะเข้ามาช่วยงานในครัวดูยองเขาพุ่งเข้าหาเป้าหมายรายที่2ทันทีที่สายตาของทั้งคู่ประสานกันความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่แคบๆของทางเดินหน้าห้องครัวเป็นไปอย่างรวดเร็วเขาลงมือซ้ำจนกระทั่งไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆจากร่างที่นอนอยู่บนพื้น
เมื่อขจัดอุปสรรคที่ขวางทางออกไปหมดแล้ว ดูยองก็เริ่มทำการรื้อค้นทรัพย์สินอย่างใจเย็นเขาเดินขึ้นไปยังห้องนอนหลักบนชั้น2ของบ้านโดยไม่สนใจรอยเลือดที่ติดอยู่ตามปลายเท้าเขาเปิดลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งและตู้เซฟขนาดเล็กที่ถูกเปิดทิ้งไว้กวาดเอาสร้อยคอทองคำแหวนเพชรและนาฬิกาหรูหลายเรือนลงในกระเป๋าผ้าใบเล็กที่เตรียมมาเขาเลือกเฉพาะของที่มีมูลค่าสูงและง่ายต่อการพกพาเพื่อไม่ให้เป็นจุดสังเกตขณะหลบหนีนาฬิกาแบรนด์เนมเรือนหนึ่งถูกเขายกขึ้นมาดูความสวยงามก่อนจะยัดมันลงไปรวมกับของชิ้นอื่นเขาใช้เวลาในบ้านหลังนี้ไม่ถึง20นาทีแต่เขาสามารถรวบรวมทรัพย์สินที่มีมูลค่ารวมกันนับล้านวอนได้สำเร็จดูยองเดินกลับลงมาด้านล่างเขามุ่งตรงไปที่ประตูหลังบ้านซึ่งเชื่อมต่อกับซอยเปลี่ยวที่เขาสำรวจไว้ล่วงหน้าแล้วดูยองนำของมีค่าที่อยู่ในกระเป๋าถูกนำไปซ่อนไว้ในที่ปลอดภัยก่อนที่เขาจะติดต่อพี่ชายของเขาอย่างจองดูยุนเพื่อวางแผนนำของโจรเหล่านี้ไปเปลี่ยนเป็นเงินสดในตลาดมืดการลงมือในเขตอุนซานครั้งนี้ยืนยันให้เขาเห็นว่าการเปลี่ยนสถานที่ทำงานช่วยให้เขารอดพ้นจากการจับกุมของตำรวจได้ง่ายขึ้นและความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้เขาเริ่มมองหาเป้าหมายใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมเงินที่พอกพูนขึ้นในบัญชีไม่ได้ทำให้เขาหยุดมือแต่มันกลับเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้เขาต้องการสะสมมันให้มากขึ้นเพื่อสร้างโลกที่สมบูรณ์แบบในจินตนาการของเขาเองเขาเดินกลืนหายไปกับกลุ่มผู้คนที่เริ่มออกมาใช้ชีวิตในตอนเช้าทิ้งให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหรูหลังนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายครั้งใหม่ในเมืองที่เขาเพิ่งมาเยือนได้ไม่กี่สัปดาห์ดูยองเริ่มรู้สึกว่าอาวุธที่เขาเคยใช้ในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มีข้อจำกัดมันไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ให้จบลงได้อย่างรวดเร็วพอเขาต้องการเคลื่อนมือที่มีน้ำหนักมากพอจะหยุดการเคลื่อนไหวของเหยื่อได้ภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียวเขาตัดสินใจเดินเข้าไปในร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างแถววางเครื่องมือมีค้อนหลายประเภทวางเรียงรายกันอยู่เขาหยิบค้อนหัวเหล็กขนาดกลางขึ้นมาลองในสายตาของเขามันคืออาวุธที่จะทำหน้าที่ทำลายล้างได้ดีกว่ามีดเขาจ่ายเงินซื้อค้อนเล่มนั้นแล้วซ่อนมันไว้ใต้เสื้อคลุมเดือนพฤศจิกายนปี 1999 ย่านดงเรเมืองปูซานพื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยบ้านพักตระกูลใหญ่ที่มีกำแพงสูงและระบบรักษาความปลอดภัยดูยองยืนสังเกตการอยู่ที่หัวมุมถนนเขาเฝ้ามองรถยนต์ราคาแพงที่วิ่งเข้าออกรั้วเขารอจนกระทั่งแสงตะวันเริ่มลับขอบฟ้าเป้าหมายของเขาคือบ้านหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ในจุดที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวเขาปีนข้ามกำแพงรั้วเข้าไปในบ้านมุ่งตรงไปยังหน้าต่างด้านหลังบ้านที่ไม่ได้ล็อกกลอนไว้เขาออกแรงดันจนเกิดช่องว่างพอที่ตัวเขาจะแทรกเข้าไปข้างในได้ภายในบ้านเงียบสงัดดูยองไม่ได้มุ่งตรงไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแจกันโบราณสายตาเขามองหาเจ้าของบ้านทันใดนั้นหญิงวัยกลางคนก็เดินออกมาจากทางครัวดูยองก้าวออกมาจากมุมมืดอย่างรวดเร็วในขณะที่เธอหันมาพอดีก่อนที่เขาจะใช้ค้อนเหล็กทุบเข้ากับศีรษะของเหยื่ออย่างจังร่างของเธอกระแทกเข้ากับผนังห้องก่อนจะซุดลงไปกองกับพื้นโดยไม่มีแม้แต่เสียงร้องขอชีวิตดูยองก้มลงมองร่างที่สันเทาอยู่บนพื้นเขาไม่ได้แสดงสีหน้าหวาดกลัวหรือพอใจเขาเพียงแต่ต้องการให้แน่ใจว่างานของเขาเสร็จสมบูรณ์เขาเงื้อมมือขึ้นสูงแล้วฟาดค้อนลงไปที่จุดเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาหยุดมือเมื่อเห็นว่าร่างนั้นนิ่งสนิทเขาใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการเปลี่ยนบ้านหรูให้กลายเป็นที่เกิดเหตุฆาตกรรมความรวดเร็วของค้อนเป็นไปตามที่เขาคาดการไว้มันมีประสิทธิภาพมากกว่าอาวุธทุกอย่างที่เขาเคยลองใช้มาเขาเดินตรงไปที่ห้องน้ำที่อยู่ใกล้ที่สุดเหมือนเป็นเจ้าของบ้านที่คุ้นเคยกับสถานที่เขามองเงาตัวเองในกระจกบานใหญ่ตรวจดูว่าไม่มีรอยเลือดติดอยู่ที่ใบหน้าหรือลำคอจากนั้นเขาเดินกลับมาที่ห้องโถงก้มลงหยิบกระเป๋าถือของหญิงที่นอนเสียชีวิตอยู่เขาเปิดกระเป๋าออกแล้วหยิบเฉพาะกระเป๋าเงินใบยาวออกมาเขาเปิดดูเงินสดจำนวนหนึ่งที่อยู่ข้างในก่อนจะพับมันใส่ในกระเป๋าเสื้อคลุมก่อนที่เขาจะเดินออกไปทางหน้าต่างบานเดิมทิ้งความเงียบสงัดและร่างไร้วิญญาณไว้ในความมืดของคฤหาสน์หลังใหญ่ดูยองปีนกลับออกไปทางกำแพงเดิมที่เขาเข้ามาแล้วเดินเลียบไปตามซอยเปลี่ยวของย่านดงเรเงินในกระเป๋าคือรางวัลของความเร็วที่เขาเพิ่งค้นพบและรูปแบบการฆ่าด้วยค้อนในคืนนั้นได้กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่สำหรับแผนการสร้างครอบครัวในอุดมคติของเขา
เดือนพฤศจิกายนปีนั้น ปูซานเริ่มรู้จักกับเงาที่มาพร้อมกับเสียงกระแทกของเหล็กหนัก โดยที่ยังไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรคือใคร เดือนมกราคม ปี 2000 ย่านที่พักอาศัยของคนรวยในเมืองปูซาน ดูยองคอยสังเกตการอยู่ตรงหัวมุมถนนห่างจากบ้านเป้าหมายประมาณ 20 เมตร เขาเลือกใส่เสื้อผ้าที่เคลื่อนไหวได้คล่องตัวและกลมกลืนกับสีเทาของผนังปูน สายตาของเขาคอยสอดส่องไปตามประตูเหล็กม้วนหน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ปิดสนิท เขาจดจำตารางเวลาของบ้านหลังนี้ได้จากการเฝ้าสังเกตมาหลายวัน และเขากำลังรอให้ฟันเฟืองตัวสำคัญเคลื่อนออกจากตำแหน่งเพื่อเปิดช่องว่างให้เขาแทรกตัวเข้าไป เวลา 8:45 เมื่อประตูรั้วเปิดออกรถเก๋งคันหรูก็เคลื่อนตัวออกมาจากที่จอดรถส่วนตัว ดูยองก็ค่อยๆเดินออกจากเงามืดไปยังประตูเล็กด้านข้างที่เป็นช่องทางเข้าออกสำหรับคนรับใช้และแขกทั่วไป เขาไม่ได้ใช้การงัดแงะในทันที แต่เลือกที่จะยืนนิ่งอยู่หน้ากริ่งประตู เพื่อให้ดูเหมือนคนส่งของหรือคนหลงทางที่ไม่มีพิษสงหลังจากนั้นเขาเอื้อมมือไปกดปุ่มเรียกคนในบ้านเสียงกริ่งดังสะท้อนเข้าไปในตัวบ้านที่เงียบสงัดหญิงวัยกลางคนในชุดแม่บ้านมองออกมาด้วยความสงสัยดูยองไม่ได้หลบตาเขาเอ่ยถามถึงบ้านเลขที่ที่ไม่มีอยู่จริงในละแวกนั้นขณะที่แม่บ้านกำลังขมวดคิ้วและพยายามจะอธิบายเส้นทางดูยองอาศัยจังหวะที่เธอกำลังก้มมองกระแทกไหล่เข้ากับประตูอย่างสุดแรงปะทะทำให้หญิงคนนั้นเสียหลักล้มหงายหลังลงบนพื้นเขาแทรกตัวเข้าไปอย่างรวดเร็วและปิดประตูตามหลังจนสนิทแม่บ้านพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือแต่เขาพุ่งเข้าไปถึงตัวเธอก่อนที่เสียงแรกจะหลุดออกจากลำคอเขาไม่ได้ใช้คำพูดข่มขู่หรือสั่งให้เงียบแต่เลือกที่จะลงมือทันทีเพื่อปิดการสื่อสารทุกอย่างเขาลากตัวแม่บ้านเข้าไปทางห้องครัวที่อยู่ลึกเข้าไปในตัวบ้านที่นั่นเขาพบผู้หญิงอีกคนซึ่งเป็นภรรยาเจ้าของบ้านกำลังยืนถือแก้วกาแฟอยู่ข้างเคาน์เตอร์ความตกใจทำให้เธอปล่อยแก้วหลุดจากมือดูยองไม่เปิดโอกาสให้เกิดการเจรจาหรือการร้องขอชีวิตเขาเหวี่ยงร่างของแม่บ้านไปรวมกับเจ้าของบ้านในพื้นที่แคบๆของมุมห้องครัวเขาก็ดึงค้อนออกมาและความตายในห้องครัวหรูหรานั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและไร้เสียงการต่อสู้ที่รุนแรงมีเพียงเสียงกระทบที่หนักหน่วงของค้อนตามรูปแบบเดิมที่เขาเคยใช้ในคดีก่อนหน้านี้ร่างของหญิงทั้งสองนอนนิ่งอยู่บนพื้นครัวดูยองยืนมองผลงานครู่หนึ่งก่อนจะหยิบผ้าเช็ดมือบนเคาน์เตอร์มาเช็ดคราบที่ติดอยู่บนรองเท้าของเขาอย่างใจเย็นเขาเดินสำรวจไปตามห้องต่างๆในบ้านเขาเปิดตู้เซฟและลิ้นชักที่เก็บของมีค่าหยิบเฉพาะเงินสดและเครื่องประดับที่แลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ง่ายใส่ลงในกระเป๋าผ้าใบเล็กที่เตรียมมาเมื่อได้สิ่งที่ต้องการเขาเดินกลับไปที่ประตูทางเข้าส่องมองผ่านช่องตรวจสอบความเคลื่อนไหวบนถนนภายนอกเมื่อเห็นว่าไร้ผู้คนเขาจึงเปิดประตูและก้าวเดินออกมาอย่างเป็นธรรมชาติดูยองเดินไปตามทางเท้าผ่านบ้านพักหรูหราหลังอื่นๆอีกหลายหลังเขาหยุดรอที่ป้ายรถเมล์ร่วมกับพนักงานออฟฟิศและนักเรียนที่กำลังเดินทางในช่วงสายรถเมล์สายปกติเทียบจอดเขาเดินขึ้นไปนั่งที่เบาะหลังสุดมองออกไปนอกหน้าต่างดูทิวทัศน์ของเมืองปูซานที่กำลังเคลื่อนผ่านไปในกระเป๋าของเขามีเงินสดกองโตที่เป็นหลักประกันสำหรับชีวิตใหม่ที่เขาใฝ่ฝันรถเมล์ขับเคลื่อนไปตามเส้นทางปกติทิ้งฉากฆาตกรรมไว้เบื้องหลังในย่านที่เคยขึ้นชื่อว่าปลอดภัยที่สุดของเมืองภายในห้องประชุมของสถานีตำรวจปูซานเอกสารสำนวนคดีที่เพิ่มขึ้นทุกวันบนกระดานไว้บอร์ดมีรูปถ่ายที่เกิดเหตุจากบ้านหรูหลายหลังแปะเรียงกันทั้งในปูซานและอุนซันพวกเขาพยายามหาความเชื่อมโยงระหว่างเหยื่อแต่ละรายแต่สิ่งที่พบกลับมีเพียงความว่างเปล่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานรายงานระบุชัดเจนว่าไม่พบรอยนิ้วมือแฝงที่เป็นของบุคคลภายนอกเลยแม้แต่จุดเดียวทั้งบนลูกบิดประตูตู้เซฟที่ถูกรื้อค้นทุกพื้นผิวสะอาดหมดจดราวกับถูกเช็ดล้างหรือไม่คนร้ายก็เตรียมตัวมาดีเกินกว่าที่อาชญากรทั่วไปจะทำได้เทคนิคการใช้ผงฝุ่นปัดหาร่องรอยล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าความจริงที่น่าขนลุกค่อยๆปรากฏขึ้นในบันทึกสืบสวนว่าคนร้ายสวมถุงมือยางไว้ทั้งในและสวมถุงมือผ้าทับอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้นิ้วมือสัมผัสกับวัตถุและป้องกันไม่ให้ทิ้งร่องรอยไว้หัวหน้าทีมสืบสวนเดินไปที่ประตูจำลองในห้องฝึกเขาใช้มือหมุนลูกบิดและตรวจสอบรอยขีดข่วนรอบกรอนประตูด้วยแว่นขยายสิ่งที่ทำให้ตำรวจมึนงงมากที่สุดคือบ้านทุกหลังที่ตกเป็นเป้าหมายไม่มีร่องรอยการงัดแงะที่รุนแรง
หน้าต่างทุกบานปิดสนิทกลอนล็อกประตูยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ความราบรื่นในการเข้าถึงตัวเหยื่อทำให้ทีมสืบสวนตั้งสมมติฐานเบื้องต้นเป็นในทิศทางเดียวกันว่าคนร้ายอาจเป็นคนคุ้นเคยหรือเป็นคนที่เหยื่อยอมเปิดประตูให้ด้วยความเต็มใจตำรวจเริ่มกางรายชื่อญาติมิตรสหายและลูกจ้างที่เคยทำงานในบ้านเหล่านั้นออกมาตรวจสอบทีละคนพวกเขาเสียเวลาหลายสัปดาห์ไปกับการไล่บี้สอบปากคำคนใกล้ชิดของเหยื่อแต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นศูนย์ทุกคนมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งและมีพยานยืนยันที่อยู่ชัดเจนในขณะเกิดเหตุการพุ่งเป้าไปที่คนรู้จักกลายเป็นทางตันที่ทำให้ฆาตกรตัวจริงยังมีเวลาลอยนวลไปเลือกเหยื่อรายต่อไปที่มุมหนึ่งของที่เกิดเหตุในคฤหาสน์หรูรายล่าสุดเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ใช้ไฟฉายส่องแล้วพบรอยเปื้อนจางๆมันคือรอยเท้าเพียงรอยเดียวที่คนร้ายทิ้งไว้ใกล้กับจุดที่พบศพเจ้าหน้าที่บรรจงใช้ปูนพลาสเตอร์หล่อรอยนั้นขึ้นมาอย่างระมัดระวังแต่เมื่อนำมาวิเคราะห์กลับพบอุปสรรคใหม่รอยเท้านั้นมีขนาดค่อนข้างเล็กและตื้นเกินกว่าจะระบุยี่ห้อหรือรุ่นของรองเท้าได้ชัดเจนมันดูเหมือนรองเท้ากีฬาธรรมดาที่หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปไม่มีลวดลายพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวตำรวจพยายามติดต่อบริษัทผู้ผลิตรองเท้าหลายแห่งในเกาหลีใต้เพื่อขอข้อมูลแม่พิมพ์พื้นรองเท้าแต่คำตอบที่ได้คือรูปแบบนี้มีการผลิตออกมานับแสนคู่และกระจายไปทั่วประเทศรอยเท้าที่เป็นความหวังเดียวจึงกลายเป็นเพียงเศษเสี้ยวของหลักฐานที่ระบุตัวตนใครไม่ได้เลยนอกจากจะบอกได้เพียงว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนตัวเล็กและมีน้ำหนักตัวไม่มากนักเสียงตะโกนเถียงกันดังออกมาจากห้องสอบสวนพยานพนักงานสอบสวนนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างเพื่อนบ้าน2 คนที่เห็นเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุคนแรกเป็นหญิงวัยกลางคนเธอยืนยันหนักแน่นว่าเห็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่สวมชุดพนักงานส่งของเดินลับๆล่อๆอยู่แถวรั้วบ้านในขณะที่พยานอีกคนซึ่งเป็นชายแก่ที่เดินเล่นในสวนกลับให้การตรงกันข้ามเขารายงานว่าเห็นชายวัยรุ่นรูปร่างผอมบางสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีคล้ำและหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้าเดินออกมาจากประตูรั้วด้วยท่าทางรีบร้อนข้อมูลที่ขัดแย้งกันเรื่องรูปพรรณสันฐานทำให้การสเก็ตภาพคนร้ายทำได้ยากลำบากภาพร่างที่ออกมามีลักษณะเป็นใบหน้าทั่วไปที่พบเห็นได้ตามถนนไม่มีจุดเด่นที่สะดุดตาตำรวจกระจายภาพสเก็ตนี้ไปตามสถานีตำรวจต่างๆแต่ก็ไม่มีใครแจ้งเบาะแสที่เข้าเขาทุกคนที่คัดกรองมาสอบสวนล้วนแต่เป็นผู้บริสุทธิ์ที่บังเอิญมาอยู่ผิดที่ผิดเวลาล่วงเลยไปหลายเดือนความกดดันจากเบื้องบนเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อสื่อมวลชนเริ่มตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงวนเวียนอยู่กับการตรวจเช็คกล้องวงจรปิดตามถนนสายหลักแต่ในยุคนั้นกล้องยังมีจำนวนน้อยและภาพที่ได้ก็แตกพร่าจนระบุใบหน้าไม่ได้ทุกครั้งที่มีการรายงานเหตุฆาตกรรมรายใหม่ทีมสืบสวนจะรีบไปที่นั่นด้วยความหวังว่าจะพบข้อผิดพลาดของคนร้ายแต่สิ่งที่พบเสมอคือความว่างเปล่าและไร้ร่องรอยการลงมือดูยองไม่ได้ทิ้งร่องรอยที่ทำให้สามารถแกะรอยได้เลยดูยองอยู่ท่ามกลางแถวของผู้คนที่มารอทำธุรกรรมในธนาคารย่านปูซานเมื่อถึงคิวเขาเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์แล้วยื่นสมุดบัญชีเงินฝากเล่มสีน้ำเงินพร้อมกับเงินสดจำนวนมากให้กับพนักงานธนาคารรับเงินไปนับด้วยเครื่องนับเงินอัตโนมัติสายตาของดูยองมองตัวเลขสีแดงบนหน้าจอแสดงผลที่ค่อยๆพุ่งสูงขึ้นแต่ชื่อเจ้าของบัญชีบนสมุดเล่มนั้นไม่ใช่ชื่อของเขาแต่เป็นชื่อของแฟนสาวที่เขาตั้งใจจะใช้ชีวิตคู่ด้วยพนักงานประทับตราลงในสมุดแล้วยื่นคืนให้เขาเปิดดูยอดเงินคงเหลือล่าสุดตัวเลขรวม6 หลักที่ขยับเข้าใกล้เป้าหมาย 1,000 ล้านวอนหลังจากออกจากธนาคารดูยองเดินไปตามฟุตบาทมุ่งหน้าสู่ร้านอาหารขนาดเล็กริมทางแม้เงินในกระเป๋าและในบัญชีจะสามารถซื้ออาหารที่หรูหราที่สุดในเมืองนี้ได้แต่เขากลับใช้จ่ายเงินเพียงไม่กี่พันวอนต่อวันเพื่อประทังชีวิตเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่เป็นชุดเดิมที่ซ้ำไปมาดูเรียบง่ายและไม่สะดุดตาเหมือนแรงงานก่อสร้างทั่วไปการรักษาภาพลักษณ์ของชายผู้สมถะและขยันขันแข็งเป็นเกราะป้องกันชั้นดีที่ทำให้เขาเล็ดลอดสายตาของสังคมไปได้ทุกครั้งในช่วงเย็นเขาใช้เวลาอยู่กับแฟนสาวในห้องพักขนาดเล็กทั้งคู่มักจะนั่งดูนิตยสารเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และแผ่นพลับโฆษณาบ้านจัดสรรเขาพูดกับเธอเรื่องการวางเงินดาวบ้านหลังใหญ่ในเขตพื้นที่ที่เงียบสงบ
แฟนสาวของเขาพยักหน้าเห็นด้วยโดยไม่เคยตั้งคำถามถึงที่มาของเงินจำนวนมหาศาลที่ถูกโอนเข้าบัญชีของเธอเป็นประจำเธอเห็นเพียงชายคนรักที่ออกไปทำงานหนักทุกวันและกลับมาพร้อมกับแผนการสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเขาบอกเธอว่าอีกไม่นานเราจะย้ายออกจากที่นี่ไปอยู่ในที่ที่มีรั้วล้อมขอบชิดและปลอดภัยกว่าเดิมเป็นบทสนทนาที่ดูเหมือนคู่รักทั่วไปที่กำลังสร้างอนาคตโดยที่ฝ่ายหญิงไม่รู้เลยว่าบ้านในฝันนั้นถูกแลกมาด้วยชีวิตของคนอื่นกิจวัตรของดูยองถูกแบ่งออกเป็น2 ขั้วอย่างชัดเจนกลางวันเขาคือชายหนุ่มที่มัธยัสถ์และรักแฟนสาวกลางคืนเขาคือเงามืดที่จดจำแผนผังบ้านคนรวยไว้ในหัวทุกครั้งที่เขากลับจากการลงมือยอดเงินในบัญชีจะเพิ่มขึ้นเป็นผลตอบแทนเขาไม่ได้เก็บเงินไว้เพื่อฟุ่มเฟือยแต่เพื่อสร้างสถานะใหม่ให้กับตัวเองเพื่อหนีจากอดีตเด็กกำพร้าที่ไม่มีใครต้องการความกดดันจากการที่ยอดเงินยังไม่ถึงเป้าหมายทำให้เขาเริ่มมองหาเป้าหมายถัดไปในทันทีเขาขับรถตระเวนไปตามหมู่บ้านหรูและสำรวจเพื่อที่จะลงมือครั้งต่อไปเดือนมีนาคมปี 2000 จังหวัดขยองนำความตึงเครียดในย่านที่พักอาศัยระดับมหาเศรษฐียังคงเข้มข้นขึ้นรั้วกำแพงที่สูงตระหง่านและระบบรักษาความปลอดภัยราคาแพงกลายเป็นเพียงโจทย์คณิตศาสตร์ที่ดูยองใช้เวลาถอดรหัสไม่กี่นาทีเขาสวมถุงมือยางสีเข้มตรวจเช็คน้ำหนักของค้อนในกระเป๋าเครื่องมืออีกครั้งก่อนจะปีนข้ามรั้วเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่ดูเงียบสงบเกินกว่าปกติเสียงฝีเท้าเงียบกริบเหมือนแมวที่กำลังออกล่าดูยองเดินเลาะไปตามเงาของตัวบ้านมุ่งหน้าสู่บานประตูที่เขาคาดว่าจะเป็นทางเข้าที่ง่ายที่สุดเขามองผ่านกระจกเข้าไปทั้งในแต่สิ่งที่เขาไม่เห็นคือความตายที่กำลังรอรับการตอบโต้ในแบบที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาเมื่อเขาผ่านเข้าไปในตัวบ้านได้สำเร็จดูยองเริ่มมองหาจุดเก็บตู้เซฟหรือลิ้นชักที่ใส่เงินสดเหมือนที่เคยทำเป็นประจำเขาเดินตรงไปยังห้องโถงกว้างแต่ทันใดนั้นเงาร่างของหญิงเจ้าของบ้านก็ปรากฏขึ้นที่หัวมุมทางเดิน2 สายตาประสานกันดูยองพยายามจับค้อนทันทีตามสัญชาตญาณเขาพุ่งตัวเข้าหาเหยื่อด้วยความเร็วหวังจะปิดปากและจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเหมือนรายอื่นๆแต่เหยื่อรายนี้กลับไม่ได้ทรุดตัวลงเธอถอยหลังไปก้าวหนึ่งมือคว้าเอาแจกันเซรามิกขนาดใหญ่ที่วางอยู่บนโต๊ะข้างกำแพงขึ้นมาเสียงแจกันฟาดเข้ากับร่างกายของดูยองดังสนั่นหวั่นไหวแรงกระแทกนั้นทำให้เขาเสียหลักเซถลาไปด้านข้างจนเกือบจะล้มลงความเจ็บปวดที่คาดไม่ถึงแล่นผ่านร่างกายทำให้ดูยองชะงักไปครู่หนึ่งและได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่เริ่มดังรอดออกมาแผนการเริ่มพังทลายลงในพริบตาดูยองตัดสินใจในวินาทีนั้นเขาไม่ได้งัดค้อนออกมาซ้ำหรือพุ่งเข้าหาเหยื่อเพื่อสังหารเหมือนทุกครั้งแต่เขาเลือกที่จะหันหลังกลับวิ่งตรงไปยังจุดที่เขาปีนเข้ามารองเท้าผ้าใบขูดเข้ากับขอบหน้าต่างจนเกิดรอยดำเป้าหมายเดียวของเขาตอนนี้คือการหายตัวไปในความมืดให้เร็วที่สุดเขาโดดข้ามรั้วลงมายังถนนด้านนอกแล้ววิ่งหนีไปตามตรอกซอกซอยเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุภายในเวลาไม่นานพวกเขาพบหญิงเจ้าของบ้านที่ยังคงอยู่ในอาการตื่นตระหนกแต่สิ่งที่สำคัญกว่าความสูญเสียทางจิตใจคือข้อมูลที่เธอให้ไว้เธอสามารถบรรยายถึงรูปร่างที่ผอมเพรียวการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและที่สำคัญที่สุดคือใบหน้าครึ่งเสี้ยวที่โผล่พ้นความมืดออกมาในช่วงวินาทีที่เธอใช้แจกันฟาดใส่เขารูปพันสันฐานเบื้องต้นถูกจดลงในสมุดบันทึกของพนักงานสอบสวนชายวัยประมาณ30 ปีผมสั้นแววตาที่ดูว่างเปล่าแต่แฝงไปด้วยความดุร้ายพยานที่รอดชีวิตรายนี้กลายเป็นกุญแจดอกแรกที่ตำรวจเริ่มนำไปเปรียบเทียบกับคดีอื่นๆในปูซานและอุนซันแฟ้มคดีที่เคยกระจัดกระจายเริ่มถูกนำมาวางซ้อนกันรอยนิ้วมือและรอยต่อสู้ในที่เกิดเหตุครั้งนี้ทิ้งหลักฐานสำคัญที่จองดูยองไม่ได้ทำความสะอาดเหมือนทุกครั้งภาพร่างจากคำบอกเล่าของพยานถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานต่างๆแม้จะเป็นเพียงภาพลายเส้นคร่าวๆแต่โครงหน้าและแววตานั้นเริ่มชัดเจนขึ้นในสายตาของเจ้าหน้าที่จองดูยองกลับไปกบดานอยู่ในที่พักเขาพยายามรักษาแผลที่เกิดขึ้นและทบทวนความผิดพลาดแต่ในโลกภายนอกชื่อของเขาเริ่มถูกค้นหาจากฐานข้อมูลอาชญากรที่มีประวัติใกล้เคียงกันความมั่นใจที่เคยมีเริ่มถูกแทนที่ด้วยความระแวดระวังการที่เขายอมปล่อยให้เหยื่อรอดชีวิตเพื่อรักษาความปลอดภัยของตัวเองกลับกลายเป็นการวางระเบิดลูกใหญ่ไว้ให้เขาเองและนี่เป็นสัญญาณว่าเวลาแห่งการซ่อนตัวกำลังจะสิ้นสุดลง
วันที่ 12 เมษายน ปี 2000 ในเขตชอนอัน ดูยองยืนอยู่หน้ากำแพงสูงชันของบ้านพักข้าราชการระดับสูงหลังหนึ่งในเขตพื้นที่หรูหรา เขาไม่ได้สวมหน้ากาก ไม่มีอุปกรณ์ไฮเทค มีเพียงความชำนาญที่สะสมมาตลอด1 ปีกับค้อน1 ด้ามที่ซุกซ่อนอยู่ใต้เสื้อคลุม ร่างกายของเขาเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว เขาใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการสำรวจรอบตัว บ้านหลังใหญ่โตนี้ดูเงียบสงัด แต่สำหรับดูยองมันคือกล่องสมบัติที่รอการเปิดออก เขาเลือกหน้าต่างบานหนึ่งที่มุมอับสายตา ใช้เครื่องมืองัดแงะเพียงเล็กน้อย ก่อนจะสอดตัวเข้าไปด้านใน เขาเดินไปตามทางเดิน มุ่งหน้าสู่เป้าหมายเดียวที่อยู่ในใจเสมอมา นั่นคือห้องนอนหลักที่เก็บซ่อนทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลไว้ ภายในห้องนอนที่กว้างขวาง ดูยองกวาดสายตามองไปรอบๆในความสลัว เขาเห็นตู้เซฟและลิ้นชักที่วางเรียงราย เขาเริ่มลงมือค้นหาด้วยความใจเย็น มือของเขาหยิบจับสิ่งของ แต่ในขณะที่เขากำลังเอื้อมมือไปที่ตู้ใบหนึ่ง สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในแผนการของเขาก็ปะทุขึ้น เสียงหวอจากระบบสัญญาณการขโมยดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งคฤหาสน์ เสียงนั้นทำให้ดูยองหยุดชะงักไปครู่หนึ่ง เสียงเตือนที่ไม่มีท่าทีจะหยุดลง เขาไม่ได้มีท่าทีลนลานในทันที แต่เขารู้ดีว่าเวลาของเขากำลังหมดลงในทุกๆวินาทีที่เสียงนี้ยังคงดังอยู่ ดูยองไม่เลือกที่จะหยิบเงินหรือเครื่องเพชรที่อยู่ตรงหน้าอีกต่อไป เขาหมุนตัวกลับพุ่งไปทางหน้าต่างบานเดิมที่เขาปีนเข้ามา แต่ในวินาทีที่เขากำลังจะกระโดดออกไป แสงไฟจากไฟฉายก็สว่างวาบขึ้นมาจากภายนอกสวน เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหลายคนดังใกล้เข้ามาพร้อมเสียงตะโกนสั่งการ ดูยองเปลี่ยนทางกระทันหัน เขาไม่เลือกออกทางประตูหน้า แต่ตัดสินใจวิ่งออกไปทางระเบียงชั้น 2 เขาปีนข้ามราวระเบียงแล้วทิ้งตัวลงสู่พื้นสวนด้านล่าง แล้วพยายามวิ่งหนี สถานการณ์ตอนนี้เปลี่ยนจากนักล่าผู้เงียบขรึมกลายเป็นผู้ถูกล่าที่กำลังจนมุม แสงไฟฉายตัดผ่านความมืดไล่ตามแผ่นหลังของเขาอย่างกระชั้นชิด เขาพยายามวิ่งลัดเลาะตามพุ่มไม้เพื่อพรางตัว แต่รั้วรอบข้างที่เคยเป็นทางเข้ากลับกลายเป็นกรงขังที่สูงชันในสายตาของเขาในตอนนี้ เขาพุ่งตัวไปยังกำแพงด้านหลังซึ่งดูเหมือนจะเป็นจุดที่มืดที่สุด ดูยองใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีกระโดดคว้าขอบกำแพงคอนกรีตที่สูงกว่า2 เมตร เขาพยายามดึงตัวขึ้นไปอย่างทุลักทุเล แต่ในขณะที่เขากำลังจะเหวี่ยงขาข้ามไปอีกฟากหนึ่งของกำแพงกลับมีเสียงตะโกนของเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งที่ดักรออยู่ ความตื่นตระหนกที่ไม่เคยสัมผัสมานานนับปีทำให้ดูยองเสียจังหวะร่างของเขาร่วงหล่นลงมาจากความสูงระดับนั้นอย่างรวดเร็ว ดูยองพยายามจะลุกขึ้นยืนอีกครั้งแต่ขาซ้ายของเขากลับไร้ความรู้สึกและบิดเบี้ยวผิดรูป เขาพยายามลากสังขารที่บาดเจ็บเข้าไปซ่อนในซอกตึกแคบๆแสงไฟฉายหลายดวงฉายจับที่ร่างของเขาที่นอนกองอยู่บนพื้นหญ้า เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและตำรวจเริ่มเข้าล้อมพื้นที่ไว้ทุกด้าน ดูยองนอนนิ่งอยู่อย่างนั้นเขาไม่ได้พยายามขัดขืนหรือควักอาวุธขึ้นมาต่อสู้ ดวงตาของเขาจ้องมองไปยังยอดกำแพงที่เขาเพิ่งตกลงมาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ความล้มเหลวครั้งใหญ่ครั้งแรกในรอบปีมาพร้อมกับอาการบาดเจ็บที่ทำให้เขาขยับไปไหนไม่ได้ การเดินทางที่เต็มไปด้วยเลือดของจองดูยองสิ้นสุดที่มุมมืดของบ้านพักในชอนอันและประวัติการสังหารต่อเนื่องที่สั่นสะเทือนเกาหลีใต้กำลังจะถูกเปิดจากปากของเขาเองในห้องสอบสวนหลังจากนี้ ภายในห้องสืบสวนสถานีตำรวจชอนอันตำรวจในพื้นที่ยังมองว่าจองดูยองเป็นเพียงโจรลักทรัพย์ธรรมดาทั่วไปที่พลาดท่าถูกจับได้ขณะพยายามหลบหนีแต่สำหรับทีมเจ้าหน้าที่จากปูซานที่กำลังเดินทางมายังสถานีแห่งนี้พวกเขารู้ดีว่าชายคนนี้คือชิ้นส่วนสุดท้ายของปริศนาฆาตกรรมต่อเนื่องที่ตามหามานานนับปีบนโต๊ะไม้มีถุงพลาสติกใสบรรจุเสื้อผ้าที่ดูยองสวมใส่ในวันที่ถูกรวบตัวเจ้าหน้าที่เทเสื้อยืดและกางเกงออกมาคราบสีน้ำตาลเข้มที่แห้งกรังติดอยู่บนขอบแขนเสื้อและรอยกระเซ็นเล็กๆตรงชายกางเกงถูกส่งเข้าห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์อย่างเร่งด่วนการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางพันธุกรรมเริ่มต้นขึ้นผลการทดสอบปรากฏออกมาเป็นเส้นกราฟที่ระบุชัดเจนว่าเลือดบนเสื้อผ้าของเขาไม่ใช่ของเขาเองแต่มันตรงกับลำดับ DNA ของเหยื่อรายล่าสุดในปูซานอย่างแม่นยำเมื่อเจ้าหน้าที่วางแฟ้มเอกสารหนาปึกที่มีตราประทับของกองพิสูจน์หลักฐานลงตรงหน้าเขามองรหัสและชื่อของเหยื่อที่เขาเพิ่งปลิดชีพไปเพียงไม่กี่วันก่อนหน้าอย่างสงบนิ่งเขาใช้เวลาเนิ่นนานในการจ้องมองเหยื่อแต่ละรายก่อนที่จะบอกว่าผมทำเองประโยคสั้นๆหลุดออกมาจากปากของเขาโดยไม่มีการข่มขู่หรือบีบคั้นใดๆ
จองดูยองเริ่มบอกเล่ารายละเอียดที่ไม่มีใครรู้นอกจากคนลงมือ เขาบอกพิกัดของทรัพย์สินที่ชิงมาได้ บอกตำแหน่งที่ซ่อนอาวุธ และอธิบายขั้นตอนการปีนเข้าบ้านแต่ละหลังอย่างละเอียดถี่ถ้วน เขาให้ข้อมูลเรื่องเป้าหมายเงินสดที่ต้องการเก็บให้ครบ 10,000 ล้านวอนเพื่อสร้างครอบครัวที่เขาไม่เคยมีตำรวจจดบันทึกทุกคำพูดรอยยิ้มจางๆปรากฏที่มุมปากของเขาเพียงครู่เดียวเมื่อเขาพูดถึงความสำเร็จในการลอบเข้าไปในบ้านที่ระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนาวันต่อมารถตู้ของเจ้าหน้าที่เคลื่อนตัวเข้าสู่เขตพื้นที่เกิดเหตุในปูซานและอุนซันทันทีที่ประตูรถเปิดออกเสียงตะโกนด่าทอจากกลุ่มญาติผู้สูญเสียและชาวบ้านที่มารวมตัวกันดังระงมไปทั่วบริเวณจองดูยองในชุดคลุมสีเข้มและหมวกแก๊ปสีดำปิดบังใบหน้าเดินลงจากรถโดยมีเจ้าหน้าที่ขนาบข้างเขาถูกรายล้อมด้วยกลุ่มคนที่พยายามจะฝ่าแนวกั้นเข้าไปทำร้ายแต่เขายังคงก้มหน้าและเดินต่อไปเขาหยิบค้อนพลาสติกที่เป็นอุปกรณ์จำลองขึ้นมาเหวี่ยงแขนลงไปยังหุ่นจำลองบนพื้นด้วยน้ำหนักและองศาเดิมที่เขาเคยใช้จริงในบ้านหลังหนึ่งที่เขาเคยสังหารแม่บ้านจองดูยองเดินไปยังจุดเดิมที่เขาเคยยืนซุ่มอยู่เขาอธิบายว่าเขาเงียบรอให้เหยื่อเดินเข้ามาในระยะอย่างไรและลงมือในจังหวะไหนชาวบ้านด้านนอกพยายามโยนก้อนหินและสิ่งของเข้าใส่แต่เขากลับทำเพียงแค่ปัดฝุ่นออกจากไหล่เสื้อแล้วดำเนินการชี้จุดต่อไปตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ภายในห้องสอบสวนที่สถานีตำรวจปูซานจองดูยองนั่งตัวตรงบนเก้าอี้ไม้มือทั้งสองข้างถูกใส่กุญแจมือวางพาดไว้บนตักเขาไม่ได้หลบสายตาตำรวจที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามบนโต๊ะสอบสวนมีสมุดบัญชีธนาคารหลายเล่มวางซ้อนกันพร้อมกับภาพถ่ายที่เกิดเหตุที่เรียงรายเป็นตับตำรวจค่อยๆพลิกหน้าสมุดบัญชีที่แสดงตัวเลขยอดเงินสะสมมากกว่า130 ล้านวอนจองดูยองจ้องมองตัวเลขเหล่านั้นด้วยแววตาที่เรียบเฉยเขาเริ่มปริปากเล่าถึงเหตุการณ์ทั้งหมดโดยไม่มีการปิดบังเขายอมรับว่าเขาคือคนที่ลงมือสังหารเหยื่อทั้ง9 รายและทำร้ายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสอีก7 คนตลอดระยะเวลาเกือบ1 ปีที่ผ่านมาข้อมูลที่ออกจากปากของเขาตรงกับหลักฐานที่ตำรวจรวบรวมได้ทั้งขนาดของค้อนที่ใช้เป็นอาวุธและวิธีการงัดแงะเข้าไปในบ้านพักหรูย่านคนรวยเมื่อตำรวจถามถึงแรงจูงใจที่แท้จริงจองดูยองไม่ได้อ้างถึงความแค้นส่วนตัวที่มีต่อเหยื่อคนใดคนหนึ่งเขาหยุดเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเริ่มอธิบายถึงแผนชีวิตที่เขาร่างไว้ในหัวเขาเล่าว่าความยากลำบากในวัยเด็กที่ต้องเติบโตในสถานสงเคราะห์ทำให้เขาโหยหาความมั่นคงเขาต้องการเงินจำนวน 1,000 ล้านวอนเพื่อสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบซื้อบ้านและแต่งงานมีลูกเหมือนคนทั่วไปเงินทุกวอนที่เขาขโมยมาได้จะถูกโอนเข้าสมุดบัญชีทันทีโดยไม่นำไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเขาคำนวณไว้ว่าหากเขาลงมือต่อไปอีกไม่กี่ครั้งเขาจะสามารถล้างมือและไปใช้ชีวิตใหม่ได้จองดูยองให้การว่าเขารู้สึกโกรธเคืองทุกครั้งที่เห็นคนรวยมีบ้านหลังใหญ่และมีรั้วรอบขอบชิดเขาจึงเลือกเป้าหมายเป็นบ้านที่ดูโอ้อาที่สุดเพราะเชื่อว่านั่นคือทางลัดที่จะทำให้เขามีสถานะเท่าเทียมกับคนเหล่านั้นในสังคมจองดูยองยังเล่าถึงเหตุการณ์ที่เขาปล่อยพยานคิมให้รอดชีวิตเขาระบุว่าในจังหวะที่เขากำลังจะลงมือนั้นเสียงอ้อนวอนของเธอที่ขอให้เขาไว้ชีวิตเพื่อไปเลี้ยงลูกก็ทำให้เขานึกถึงภาพของแม่ตัวเองที่ทอดทิ้งเขาไปเขาตัดสินใจเก็บค้อนลงและเดินออกจากบ้านหลังนั้นไปเฉยๆโดยไม่แตะต้องตัวเธออีกพนักงานสอบสวนจดบันทึกคำให้การนี้ไว้ขณะที่จองดูยองสาธิตวิธีการใช้ค้อนทุบลงบนโต๊ะเพื่อจำลองท่าทางที่เขาใช้สังหารเหยื่อรายอื่นๆเขาทำท่าทางนั้นด้วยความแม่นยำและรวดเร็วแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญที่เกิดจากการลงมือซ้ำๆหลายครั้งจนกลายเป็นความชำนาญการให้การดำเนินไปอย่างต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยที่เขาไม่มีอาการเหนื่อยล้าหรือแสดงท่าทีสำนึกผิดต่อครอบครัวของผู้สูญเสียที่รอฟังข่าวอยู่ด้านนอกห้องสอบสวนปี 2001 ภายในศาลเขตปูซานเต็มไปด้วยความตึงเครียดจองดูยองถูกนำตัวเข้ามาในห้องพิจารณาคดีในชุดนักโทษใบหน้าของเขาถูกปิดบังด้วยหน้ากากอนามัยและหมวกแก๊ปแต่แววตาที่มองลอดออกมายังคงนิ่งสนิทผู้พิพากษาเริ่มอ่านรายละเอียดความผิดในแต่ละกระทงอย่างละเอียดตั้งแต่การบุกรุกการลักทรัพย์ไปจนถึงการฆาตกรรมโดยเจตนาและทารุณกรรมคำบรรยายถึงสภาพศพที่ถูกทุบด้วยของแข็งเขาจ้องมองไปยังโต๊ะของผู้พิพากษาเพียงอย่างเดียวเมื่อถึงคราวที่ต้องกล่าวคำสุดท้ายเขาก็ไม่ได้เอ่ยขอโทษอะไรศาลพิเคราะห์เห็นว่าพฤติการของจำเลยมีความร้ายแรงอย่างยิ่งเป็นอันตรายต่อสังคมและไม่มีวี่แววจะกลับตัวเป็นคนดีได้
จึงมีคำพิพากษาให้ประหารชีวิต สิ้นสุดคำพิพากษา จองดูยองถูกส่งตัวไปคุมขังในเรือนจำเพื่อรอวันประหาร ชีวิตในห้องขังขนาดแคบกลายเป็นสถานที่สุดท้ายที่เขาจะได้อยู่ ยอดเงินในบัญชี 130 ล้านวอนที่เขาพยายามสะสมมาจากการพรากชีวิตผู้อื่น ถูกทางการยึดไว้หมด ความฝันที่จะมีบ้านหลังใหญ่และครอบครัวที่อบอุ่นสลายตัวลง เหลือเพียงหมายเลขนักโทษที่ปักอยู่บนหน้าอกเสื้อ ปัจจุบันจองดูยองยังคงมีสถานะเป็นนักโทษประหารที่ยังมีชีวิตอยู่ภายในเรือนจำ เนื่องจากเกาหลีใต้ไม่ได้มีการบังคับใช้โทษประหารจริงมาตั้งแต่ปี 1997 เขากลายเป็นพยานที่มีชีวิตถึงความล้มเหลวของแผนการที่แลกมาด้วยเลือดและคราบน้ำตาของเหยื่อหลายสิบชีวิต ร่องรอยการกระทำของเขายังถูกเก็บไว้ในแฟ้มคดีในหอจดหมายเหตุของกรมตำรวจปูซาน เป็นเครื่องเตือนใจถึงชายที่พยายามสร้างวิมานบนกองซากศพของเพื่อนมนุษย์ จองดูยองถูกตัดสินประหารชีวิต แต่ในปัจจุบันเขายังคงมีลมหายใจอยู่ในเรือนจำเพราะถูกจำคุกตลอดชีวิต แต่ชื่อของเขาจะถูกจารึกไว้ในฐานะนักฆ่าไร้เงาแห่งปูซาน ผู้ใช้ค้อนปลิดชีวิตคนเพื่อเลื่อนชนชั้นทางสังคม สุดท้ายแล้วเงินนับล้านในบัญชีก็ไม่สามารถซื้อความผิดบาปที่เขาทำไว้ได้ หากคุณชอบการวิเคราะห์คดีดังแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องย้อนรอยข่าวดังเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวอาชญากรรมที่โลกต้องจดจำแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ